หลังจากที่เราได้น้องยูนิคอร์น Honda Africa Twin มาเป็นที่เรียบร้อยจากทาง Honda Big Wing บุรีรัมย์และได้ทำการขี่กลับมาที่สุรินทร์เพื่อขี่แบบไม่ต้องแต่งอะไรพักใหญ่ๆเพราะต้องการที่จะรู้ถึงฟีลรถเปล่าๆว่าเป็นยังไงก่อนที่จะทำการเติมของแต่งเพราะตอนที่คุณนินมังกร CB 500X เมื่อนานมาแล้วตอนนั้นเราได้มาโดยที่ใส่ของแต่งมาเลยไม่รู้ว่าฟีลตอนเริ่มต้นเป็นยังไงและตอนนี้เราก็พร้อมแล้วเพื่อที่จะแต่งรถแนวทัวริ่งกันแล้วครับโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน Spec A นะครับซึ่งเราจะเอาคุณน้องยูนิคอร์นเรามาเคลือบกันรอยนะฮะไม่ใช่เคลือบดิเขาเรียกว่าอะไรนะกันรอยแล้วนี่ใส่ถึงชิลเพราะว่าเราต้องปะทะกับแมลงทุกครั้งที่ออกทริปเช้านะฮะเขาก็แนะนำกันมาว่าเราควรใส่ชุดหน้าเพราะชุดหน้ามันจะปะทะเต็มเลยก็ในเมื่อใส่แล้วก็เลยใส่ให้ทั้งคันไปเลยนะฮะนี่ก็เดี๋ยวเรามาดูนะก่อนใส่เป็นไงนี่ข้างในโล่งกว้างดีโอเคเดี๋ยวก็หลังจากใส่แล้วก็เขาบอกว่ามันจะเงาขึ้นยังไงเดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวมาให้ดูกันอีกทีนี่ผมอยู่ที่สุรินทร์นะไม่ได้ไปที่กรุงเทพเพราะว่าเดินทางไม่ไหวช่วงนี้ร้อนเหลือเกินโอเคอ่ะเดี๋ยวต้องทิ้งไว้ให้กับพี่ช่างขอบคุณมากนะครับฝากน้องเขาด้วยนะฮะนี่ฮะตอนนี้อยู่ที่ร้าน Space Gay นะฮะผ่านมาแล้ว3วันหลังจากพาน้องมาอบผิวให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะฮะน้องยูนิคอร์นเราเรียบร้อยแล้วมาวันที่ฝนจะตกเยี่ยมไปเลยนะฮะโอ้โหอันนี้ในกล้องอาจจะดูไม่ชัดนะแต่ของจริงมันเงาวับเลยนะแบบไม่รู้เลยว่าติดมันก็ดูเงาติดไอเนี้ยตัวกันรอยนะเขาบอกว่าต้องใส่ตากแดดไว้วันหนึ่งหรืออะไรเงี้ยแบบธรรมชาติแล้วมันจะฟิล์มไล่ความชื้นเสร็จปุ๊บมันจะเงามากเลยไปเตรียมตัวของแต่งชิ้นต่อไปดีครับตอนนี้เราก็ได้ตัวปี๊บหลังมาแล้วนะฮะกับแหลกหลังนะฮะแล้วก็นั่นเลยร้านตำนานยางสุรินทร์นะครับผมกับน้องยูนิคอร์นเรามาเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่าของมามีอะไรบ้างนะทุกคนนี่อย่างปี๊บที่เราเอามานะเราใช้ของBox ADV นะฮะจากของ GS ADV ก็จะเป็นแหลกข้างสีเงินสวยๆรอติดตั้งแล้วก็ใส่ปิ๊บเอาเราสีดำนะทุกคนนี่ด้านหลังนะฮะเป็นตัวหลบท่ออันนี้อยู่ทางฝั่งท่อแล้วครับทุกคนก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับแหลกข้างของ Box ADV นะฮะงานเป็นสแตนเลสแข็งๆนี่แต่การใช้งานผมก็จะงงๆนะปกติผมใช้โลโบมาตลอดตอนใช้ 500X เนาะมันก็จะงงแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งมันเปิดอันนี้คือข้อดีคือเปิดได้2ด้านเนาะแต่จุดสังเกตคือพอเราใช้ปิ๊บแบบไอเนี้ยที่เป็นแคมปิ้งอ่ะพอเราปลดล็อกเนี่ยอันนี้มันชนเห็นไหมเฉียดกันนิดนึงแต่ว่ามันดึงออกมาได้ดึงออกด้านข้างนิดเยื้องนิดนึงเพื่อที่จะเปิดปี๊บเนี่ยข้างในก็จะมีอินเนอร์มีซิปมีอะไรปกติเนาะนี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลบท่ออันขนาดก็จะเล็กหน่อยจำไม่ได้ว่ากี่ลิตรอันนี้ก็น่าจะ30กว่าลิตรเป็นปกติดึงเหมือนกันปึ๊บเราก็เปิดดึงออกมานิดนึงนะเพราะว่ามันจะชนตรงนี้เนี่ยนะเราดึงออกมานิดนึงนี่ประมาณนี้เลยมีอินเนอร์แต่เดี๋ยวคงเอาอินเนอร์ออกมันชอบขึ้นลาชอบเปิดออกมาแล้วโดนฝนแล้วลืมเช็ดลืมมาตากนี่ฮะต้องขอบคุณน้าหมูครับจากร้าน Wet for You นะครับในการใส่ให้รวดเร็วมากแป๊บเดียวเสร็จแกน่าจะใส่มาหลายคันคือก็ดูรถที่ร้านนี้ทั้ง Harley ทั้ง GS แม้กระทั่งเวฟทำทุกอย่าง เ
เป๋ามาก็ได้ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Honda Big Wing บุรีรัมย์นะครับผมเรามาใส่อุปกรณ์ต่างๆตอนนี้แต่ว่าเรารอแคทบาร์นะของ SRC ตอนนี้อยู่ที่ขนส่งไม่รู้จะมาส่งเมื่อไหร่ฉะนั้นเราจะมาใส่อะไรที่ใส่ได้ก่อนอย่างเช่นไฟของ Future Eye X100 นะครับคือเดินระบบไฟไว้ก่อนเนาะแล้วก็พวกของต่างๆของโลโบพวกอุปกรณ์เล็กน้อยแล้วก็นี่สายไฟของ Kiwic รุ่น K11S ตอนนี้ใส่อยู่ที่ Monkey นะแล้วมันดีมากเลยโคตรดีแล้วพวกที่จับแก้วของ Kiwic ต่างๆเนาะก็หลักๆประมาณนี้แล้วก็โอ้พลาดไม่ได้เลยขาตั้งคู่นี่ของ Moto Skill เนาะอย่างดีอ่ะไปให้ช่างลุยเลยดีกว่าฝนจะตกแล้วครับไม่พุดพันทำเพลงครับแจ็คเข็นไปแล้วตอนนี้ขึ้นเขียงเรียบร้อยลุยเลยนี่ทุกคน Moto Vision X1S ตัวนี้ที่เราติดอยู่กับคุณนินมังกรนะแล้วก็นี่แถมเมมมาให้ด้วย32 กิกแล้วก็ที่สำคัญนี่ของดีเลยอยู่นี่ขาตั้งคู่ Moto Skill ไอ้นี่แหละตัวหลักไปซ้อมยกรถคนอื่นมาหลายรอบแล้วไม่รู้จะยกรถตัวเองไหวไหมนะแต่เดี๋ยวให้ช่างวินนะช่างที่ดูแลรถเราตอนที่เราไปจีนแล้วกลับมาอย่างปลอดภัยนะสุดยอดฝากด้วยนะครับช่างวินทันน็อตแน่นๆนะต่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับตอนในศูนย์ซ่อมบำรุงนะของเวิร์กช็อปที่นี่ปกติเขาก็ไม่ค่อยอนุญาตให้ถ่ายนะแต่นี่คือขออนุญาตทางผู้จัดการแล้วขอถ่ายเพื่อให้ทุกคนได้เห็นในการติดตั้งตัวรถเนาะต้องขอบคุณมากครับผู้จัดการบิ๊กวิงบุรีรัมย์ครับนะครับก็เนี่ยมาพอดีเลยเนี่ยพี่ขออนุญาตแล้วนะครับในการถ่ายนะครับรอบนี้นิดนึงขอให้ทุกคนได้เห็นนิดนึงโอเคนะครับทุกคนตอนนี้มีปัญหาเล็กน้อยนะก็คือว่าแคทบาร์ไม่รู้จะเดินทางมาทันไหมเพราะว่าในระบบมันยังไม่ยิงว่าจะมาส่งเลยแล้วตอนนี้ช่างก็เดินไฟให้แล้ววันนี้เป็นเวลา 11 โมงกว่าๆเดี๋ยวก็มารอลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งแล้วกันครับถ้าทันคือถ้ามันใส่ไฟแล้วมันไม่มีแคทบาร์ไม่มีตัวจับเนี่ยเนาะว่ากันอีกทีถ่ายไว้ก่อนสุดท้ายมาด้วยแอฟริกาทวินกลับด้วยรถไฟเยี่ยมไปรุยนี่ชุดรองเท้ากาดเราต้องไปซื้อตั๋วว่ะ นั่งรถไฟกลับแล้วก็ตามด้วยกาแฟที่เดอะทาวเวอร์ เรื่องสรุปทริปนี้ที่จะไปวันพรุ่งนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นน้องม้าน้ำแทนนะฮะฟอร์ซ่า350นะฮะคันที่ 2ตอนนี้อยู่บุรีรัมย์กลับบ้านมามอไซค์กับรถไฟ very good โอเคครับแล้ววันนี้เราก็มาถึงนะฮะวันที่เรามารับน้องยูนิคอร์นของเรานะฮะหลังจากติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะมารีวิวนะแต่ก่อนที่จะมาถ่ายว่าเราติดอะไรไปบ้างเราไปจ่ายค่าทำก่อนค่าติดตั้งคือฝากรถไว้ตั้งนานยังไม่จ่ายตังค์เขาด้วยดีเขาไม่ยึดรถ เดี๋ยวเราเข้าไปจ่ายกันคือโอเคโอ้แอร์เย็นสวัสดีครับมาชำระครับเราติดหนี้กันมาเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วนี่ฮะหาเอกสารแทบไม่เจอแล้วนะทุกคนตอนนี้ไม่เป็นไรรอได้ฮะอากาศเย็นโอเคครับเรียบร้อยชำระเสร็จแล้วเราไปดูดีกว่าว่าของที่เราใส่มีใส่อะไรไปบ้างนะโอ้ยยุงกัดโอ้ยโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทำการเซตอัพอุปกรณ์ทุกอย่างให้กับน้องยูนิคอร์นของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ติดเรื่องกระเป๋าของโลโบตัวแหวนมันเหมือนว่ามันใส่กับกระเป๋าที่เรามีไม่ได้เดี๋ยวทางบริษัทเขากำลังหาวิธีการแก้ไขอยู่เพราะว่ามันใส่ไม่ได้เลยมุมล็อกอะไรก็ไม่ได้ยกเว้นซื้อกระเป๋าใหม่ซึ่งหมดตูดแล้ว ภาษาไทยเลยมันต้องซื้อเพิ่มก็ไม่ไหวไงแต่ถ้าซื้อแหวนยังพอได้แหวนมันตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้หรอก
เอาไว้ว่าไม่เป็นไรเรามาดูว่าเราใส่อะไรมาบ้างนะในตัวของ Africa Twin 1100L ตัวนี้นะฮะรุ่นปีโฉม 2026 ก็เป็น DCT เนาะเราใส่เพิ่มก็คือให้มันเป็นแบบของทั่วไปของทัวริงก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Cat Bar ของ SRC นะครับ Cat Bar SRC อย่างดีคือที่มันดีกว่าอะไรเพราะผมใช้กับไอของ CB 500X มาประจำตั้งแต่กี่ปีแล้วตั้งแต่เริ่มขี่อ่ะมันทนมากคือผมไม่ได้เทสดรอปหรอกเพราะว่าตอนที่มันตกอ่ะมันโดนปี๊บก่อนแต่ทรงของรถน่ะมันสวยมันมีปีกอันนี้คือชอบเป็นการส่วนตัวเนาะคือไปเอาโทรเทคคือมันก็ไม่ค่อยไหวแล้วคือมันมีราคาระดับหนึ่งเดี๋ยวมันจะไม่ได้เหลืองบสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวแล้วเราคิดว่า SRC สีดำมันคือสวยแล้วก็พอ SRC มาเราก็เอามาพร้อมกับนี่เลยตีนเป็ดเลยของ SRC ตัวนี้สวยลงตัวทำให้รถเอียงน้อยลงนะฮะน่าจะกี่เซนนะเซนกว่าตัวนี้เอามาคู่กันความจริงตอนแรกก็ลังเลว่าจะเอากาดไฟหน้าไหมแต่กลัวเรื่องทำความสะอาดผมก็ไม่เคยใส่ไงไม่รู้ว่ามันจะดีอะไรประมาณไหนก็เลยยังไม่เอาเนาะเอาเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วก็พอใส่แคทบาร์แล้วอ่ะเราก็จะต้องเติมไฟตัวนี้ไฟผมไม่ค่อยได้เปิดสปอตไลท์อะไรเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นไฟเดย์เล็กๆให้รู้ว่ามันเป็นรถใหญ่มีไฟเล็กไม่อันนี้ไม่มีทางส่องตาเนี่ยมันเป็นแค่ไฟพาร์ทไฟผ่านธรรมดาเนาะของ Future Eye Future Eye นี่คือก็มีคนเตือนมาว่าห้ามเปิด2ตัวเนาะซึ่งผมไม่เปิด2ตัวอยู่แล้วตั้งแต่ขี่มาไม่ค่อยแทบไม่เคยเปิด2ตัวเลยถ้าเปิดก็เลือกตัวไหนตัวหนึ่งก็แค่สำรองไว้เผื่อว่าตัวนี้เสียจะได้มีอีกตัวเพราะเคยไปออกทริปแล้วไฟติดไป2คู่พัง2คู่เลยแบบถ้ามันเสีย1คู่มันจะได้เหลืออีก1คู่เผื่อขี่กลางคืนเพราะกลางคืนเวลาเราใช้มันจำเป็นจริงๆนะบอกเลยใครบอกว่าขับกลางคืนสปอตไลท์ไม่จำเป็นไม่ใช่ละคือด้วยความเร็วรถนะต่อให้เราขับแค่100อ่ะมันก็มองไม่เห็นแล้วถ้าเราใช้ไฟติดรถเนาะยกเว้นว่าที่ขับเราอะถนนใหญ่แล้วมันสว่างเงี้ยพอขี่ได้แต่ถ้าเป็นแบบเขตถนนรองหรืออะไรเงี้ยมันมองไม่เห็นเลยมีไว้ดีกว่าไม่มีนะไม่จำเป็นต้องติดเยอะหรอกติดให้มันพอสว่างมีคัทออฟนะครับสปอตไลท์ก็จะเป็นของ Future Eye นะมีไฟระบบไฟเล่นอยู่3สเต็ปแบบง่ายๆไม่ยากมีไฟเดย์ตัวเนี้ยที่ผมจะเปิดไว้ตลอดไฟที่มันเป็นไฟวิ่งแล้วก็ตัวข้างล่างก็จะเป็นของ Civic K11S ตัวนี้ใส่ทั้งกับ Monkey ใส่กับน้องป้องเน่งแกนฟิลาโนคือส่วนใหญ่มีคันไหนผมก็จะใส่เกือบหมดเลยนะเพราะว่ามันเป็นไฟที่ราคาไม่แพงอยู่ 2,500 มั้ง2,500 แล้วก็ไฟตัวคัทออฟมันชัดมากเดี๋ยวไว้ลองให้ดูคันนี้อันนี้ยังไม่เซตไฟเลยนะคือเอามาผมมาถ่ายให้เห็นก่อนตำแหน่งนี้ก็น่าจะโอเคแหละเดี๋ยวว่ากันอีกทีเนาะรวมถึงที่จับแก้ว Civic ตัวใหม่ตัวนี้เราไม่เคยใช้เหมือนกันมาใหม่ของเขาแต่ก่อนก็จะเป็นตัวหมุนใต้แล้วล็อกธรรมดามันก็ดูดีดูแพงแล้วก็เพิ่มอย่างประกับกันสไลด์ SRC มันสวยละเราก็เติมของ Civic เข้าไปอีกให้มันดูเหมือนหุ่นยนต์หน่อยข้างหน้าด้วยใส่ข้างหน้าให้มันดูแบบเต็มนะแล้วก็มีอะไรอีกตัวรถก็คือแรปพลาสติกกันรอยไว้นะแรปน่าจะ 6,000 ได้ทั้งคันนะครับทั้งคัน 6,000 ก็เขารับประกัน5ปีก็โอเคหน้าจอ Moto Vision X1S ใช้มากับ 500X ที่เราไปทั้งลาวไปทั้งจีนไปลุยบ่อเต็นทางกระแทกอะไรที่ดูมันจะไม่รอดอะแต่มันก็กลับมาได้คือมันไม่เป็นไรเลยมันขี่รูดเนี่ยก็ไม่อันนี้เลยบอกประทับใจอันนี้ใช้ได้มันถอดหน้าจอได้ด้วยนะผมเคยรีวิวแล้วเมื่อคลิปก่อนที่กับตอนที่ใส่กับ 500X น้องนินมังกรนะโอเคเลยก็เลยเลือกมาใส่คันนี้แต่นิดนึงคือเวลาเรานั่งเนื่องจากหน้าจอของAfrica Twin น่ะมันจะสูงไงอย่าง 500X มันจะอยู่ประมาณนี้เนาะพอติดหน้าจอมันก็อยู่แบบไม่เนี่ยแต่อันนี้มันหน้าจอมันดันเงี้ยแล้วหน้าจอแบบมันก็ฝึกการมองเนาะมันก็โอเคเดี๋ยวเซตพวกลมยางพวกอะไรกับรถให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้ได้ละแคทบาร์บนล่างนะลืมบอก SRC แคทบาร์บนล่างเลยแล้วก็มาตรงปิ๊บหลังปิ๊บหลังกับแหลกข้างตอนนั้นหานานมากตอนแรกไปมองทัวร์เทคเห็นเขาใส่มันผมไปดูราคามือทาบอกก็เลยว่าเราก็หาไปเรื่อยนะตอนแรกจะติดกระเป๋าของเวสวินเพราะว่าจะให้มันเบาข้างหลังไงของเขาจะมาไม่ทันตอนนั้นเราจำเป็นต้องใช้ว่าออกทริปแล้วก็มันก็เลยมามองว่าลองใส่ปี๊บก่อนเพราะไงใส่ปี๊บมันมีแหลกข้างแล้วก็สั่งกระเป๋าในอนาคตมาทีหลังมาเสียบได้มันก็ไม่ยากขอให้มันมีเพื่อใช้เดินทางก่อนสรุปพอได้มาแค่พามาไม่ทันจังหวะมันไม่ทันเลยไม่ได้ออกทริปสักทีรอบนี้คงจะเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ละแต่ปี๊บเป็นของ Box ADV นะ Box ADV ซ้ายกับขวาพร้อมกับแหลกข้างอันนี้น่าจะ 20,000 2xxxx 2นิดประมาณนี้มันจะอยู่ในกลุ่มของพวก GS ADV GS ADV จะแพงหน่อยแพงกว่าอีก10,000มั้งแล้วก็ต่อมานี่ปี๊บหลังนี้ของอะไรเนี่ยยี่ห้อ MLW เนี่ยแต่อันนี้สั่งมาจาก Rider 89นะครับเป็นส่วนใหญ่เห็นซอนเทสของที่ร้านหรือคนอื่นเขาชอบใส่กันเยอะตัวเนี้ยเพราะมันดึงนี้ได้เวลาดึงออกปุ๊บเป็นโต๊ะได้เลยเดี๋ยวไว้เปิดให้ดูอันเนี้ย
ใส่ปุ๊บแต่มันจะมีความหนักนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรกับรถ CC ขนาดเนี้ยมันมีแรงเหลือๆอยู่แล้วแต่ถ้าไปใส่กับ CT ผมคิดว่ามันน่าจะถ่วงหลังในระดับหนึ่งนะกล้องหน้าหลังก็เป็นของกล้องของ Moto Vision อยู่แล้วนะฮะลิฟต์ตัวนี้เปิดหลังเปิดหน้าเปิดได้หมดก็หมดแล้วในพื้นฐานเบื้องต้นเนาะเซ็นเซอร์ลมยางโอ้ลืมบอกตัวสวิตช์ของ Future Eye เขายิงอันนี้เลเซอร์มาให้เลเซอร์ของเพจ ที่ตรงไหนอีกเดี๋ยวผมขอเดินดูก่อนพักเท้าคนซ้อนนี้จาก NB เครื่องมือช่างนะของคุณโชคครับก็ทำมาให้แล้วยิงช่องมาให้ด้วยเรียบร้อยประมาณนี้ทุกคนไม่ได้แต่งอะไรเยอะแต่งเพื่อเดินทางก่อนเดี๋ยวงบประมาณมันจะหมดก่อนได้เดินทางเนาะตัวขาบาร์เนกประสงค์เพื่อจับกล้องในอนาคตของ Mototech แล้วก็จะมีที่จับมือถือ Mototech อีกอันหนึ่งเพื่อสำรองต่อให้ผมมีหน้าจอยังไงก็ตามผมก็จะต้องมีที่จับมือถือของ Mototech ติดไว้เผื่อฉุกเฉินในการจับล็อกยึดนะฮะสำคัญมากเลยแต่ว่าจะติดตรงไหนวะหรือว่าติดที่บาร์เดี๋ยวค่อยหากันโอเคก็ประมาณนี้ก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวเราดูว่าทริปที่เราจะเดินทางเร็วๆนี้จะเป็นทริปไหนนะส่วนถ้าถามเรื่องการขับขี่ในคลิปนี้ผมยังพูดไม่ได้แล้วกันเพราะว่าผมเพิ่งขี่อยู่ในเมืองอะ200 โลขี่มาสุรินทร์มาบุรีรัมย์แค่นั้นเองยังไม่ได้ใช้งานแบบเป็นเรื่องเป็นราวจริงจังเนาะมันก็ได้อยู่ประมาณนี้แหละส่วนรองเท้านี้ของ RM นะครับของร้าน Rider Outlet นะฮะโอ้สวยมากใส่สบายใส่แล้วอาจจะดูหล่อแต่ต้องใส่เดินนิดนึงเพื่อให้มันคล่องนี่พยายามจะใส่อยู่ประจำแล้วถ่ายนะเพื่อให้ชินเพราะไงรองเท้ากาดสำหรับผมสำคัญมากเลยอย่างกาดทัวริงมันต้องใส่แล้วเดินได้ไม่กัดอันนี้มันไม่กัดแหละแต่พยายามใส่ให้มันคล่องนะทุกคนลืมอีกอันหนึ่งนะไอตัวกล่องจับเครื่องมือของโลโบนะที่ติดกับแหลกคือเวลาถอดปี๊บออกมามันก็จะเห็นตาโลโบสวยๆเลยเนาะอันนี้ดีจริงแล้วผมก็ลืมพูดเรื่องสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือขาตั้งคู่นะครับขาตั้งคู่ของ Moto Skill สุดยอดยกง่ายกว่าที่คิดตอนแรกทำใจมันจะยกยากมันก็ยกง่ายเนาะโอเคโดยรวมก็ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็มาดูว่าทริปต่อไปที่เราจะไปเร็วๆนี้ครั้งนี้ชัวร์ต้องใช้คันนี้แล้วเพราะตอนนั้นจะไปติดนั่นขาดนี่เลยไม่ได้ใช้สักทีอันนี้จะได้ใช้แล้วจะได้ดูวัดน้ำมันด้วยว่ามันกินน้ำมันกี่โลลิตรด้วยการขับเท่าไหร่นะโอเคฝากติดตามต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนว่าไปไหนแล้วก็มาลุ้นไปด้วยกันในการใช้งาน โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ